สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่บอสปิ้นฟาร์มนะครับที่ยังไม่เปิดให้ทุกคนใช้บริการนะครับเพราะว่าผมยังจูนไม่เสร็จครับวันนี้เราจะมาทำอะไรที่เป็นสิ่งที่เราเคยคุยกันในคลิปก่อนหน้านี้แล้วซึ่งนั่นก็คือการแข่งเรือครับคนในวงการพิมพ์สามมิติอ่ะเขาจะพยายามที่จะแข่งกันเพื่อพิมพ์ไอ้เจ้าเรือนี้ให้มันไวขึ้นไปอีกก็เพื่อที่ว่าเราจะได้เอาความรู้ที่เราได้จากการพิมพ์เร็วเนี่ยไปทำให้งานพิมพ์ช้าของเราสวยขึ้นอันนี้ไวที่สุดที่เท่าไหร่ผมว่าต่ำกว่า5นาทีอ่ะน่าจะ4นาทีแต่ว่าอาจจะเร็วกว่านี้นะเดี๋ยวฝากคุณรีเสิร์ชหน่อยตอนนี้คือเวลาปัจจุบันตอนนี้นะครับของแชมป์โลกตอนนี้วันนี้ผมก็จะมาแข่งเรือเครื่องนี้คุณรู้จักอยู่แล้วเครื่องนี้ผมประกอบเองนะครับเป็น Voron V2.4 เดี๋ยวขอแนะนำเครื่องนี้ก่อนดีกว่ามันคือ Voron V0 คืออะไรวะแปลว่ารุ่นนี้เก่ากว่ารุ่นนี้หรือเปล่าอันนี้รุ่น0นี่รุ่น 2.4 มันโตขึ้นหรอหรือยังไงจริงๆไม่เกี่ยวนะตัวเลขของโวลอนเนี่ยมันแล้วแต่ไอคนดีไซเนอร์เขาจะแต่งเลขขึ้นมาข้างหลังเลยรุ่นใหม่ๆหลังจากนี้เขาก็เลยยกเลิกระบบไปละรุ่นปัจจุบันเขาจะมีอย่างเช่น Voron Switchwire Voron Trident เป็นชื่อแทนไม่เอาตัวเลขละเพราะไอตัวเลขเนี่ยทำให้คนสับสนก็มันมีดีไซเนอร์คนหนึ่งใน Voron ทีมนี่แหละที่เขาแบบอยากทำปรินเตอร์ไซส์เล็กๆออกมาเพื่อที่จะเอามาวางไว้บนโต๊ะทำงานของเขาบนโต๊ะทำงานได้เลยอ่ะใช่เนี่ยดูขนาดดิพี่แอลเนี่ยในกลุ่ม 3D Printer เนี่ยพี่แกก็เล่นเครื่องพิมพ์สามมิติมานานกว่าผมอีกอะแล้วแกก็ประดิษฐ์ V0 ขึ้นมาใช่ป่ะสร้างเสร็จแล้วแกก็จูนให้มันแบบโคตรแรงโคตรเร็วผมไปยืมเข้ามาอันนี้ผมไม่ได้ซื้อนะพี่ขอยืมหน่อยได้ไหมพี่มันของพี่เท่มากเลยเขาก็อนุญาตให้ผมเอามายืมด้วยจริงๆเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการพิมพ์ด้วยโปรไฟล์ที่เฮียแกจูนมาให้แล้วกันนะแล้วก็ดูว่าโปรไฟล์ที่อยู่ในเครื่องอยู่แล้วเนี่ยมันพิมพ์ได้กี่นาทีแล้วเดี๋ยววันนี้คือผมอยากจะพิมพ์ให้ได้ภายในเวลาไวกว่า10นาทีแล้วดูว่าความรู้ของผมที่ผมมีอยู่ตอนนี้ผมสามารถจูนในเครื่องนี้ให้มันพิมพ์สวยได้มากสุดแค่ไหนในเวลา10นาทีเอาเริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วตอนนี้ไอ้เจ้าเบสของ V0 เนี่ยมันเล็กมากเลยนะเท่าฝ่ามือเองนะดูในกล้องอาจจะดูใหญ่นะเนี่ยนี่คือมือผมโอ้เชื่อเป็นแต่หน้ากากกันได้กินนี้มาโอเคตอนนี้นะครับก็คือว่าในหน้าจอมันเขียนว่ามันอุณหภูมิแบบยังไม่ถึงสักทีนึงแต่ว่าพอไปดูหน้าเครื่องอะเส้นมันแบบละลายจนควันออกมาอีกแล้วอะผมรู้แน่ๆว่าอุณหภูมิมันเกินเพราะควันมันออกมาแต่ว่าในคอมที่เราดูอะมันเขียนว่าอุณหภูมิไม่ถึงผมก็เลยสันนิษฐานว่าเซ็นเซอร์เสียแล้วแหละแบบนี้ก็จะพิมพ์ต่อไม่ได้เดี๋ยวต้องเอาเครื่องไปซ่อมก่อนนะครับวันนี้ทีเดียวไปเลยตั้งแต่ซีนที่แล้วใช่ปะที่ควันมันพุ่งขึ้นมาที่เขาก็บอกว่าเอ้ยผมตั้งงิดว่าตรงหัวต่อมันอาจจะไม่ดีนะผมก็เลยไปเช็คดูแกะออกมาปรากฏว่าไอ้สายไฟทั้งหลายเนี่ยพี่เขาซ่อมแบบลวกๆอ่ะเขาซ่อมให้พอใช้การได้อ่ะมันยังไม่ใช่การซ่อมถาวรมันก็เลยทำให้สายไฟตัวนั้นอ่ะไฟฟ้ามันวิ่งไม่ดีทำให้เซ็นเซอร์อ่ะมันจับความร้อนที่แท้จริงไม่ได้มันก็ใส่ไฟเข้าไปเรื่อยทำให้มันร้อนจนพลาสติกเดือดจนควันพุ่งออกมาเลยแต่ว่าตอนนี้ผมก็จัดการย้ำสายให้ถูกต้องตามหลักแล้วนะครับแล้วเขาก็กลับมาพิมพ์ได้อีกครั้งหนึ่งอันนี้คือผมมาดูข้างในอยู่นะว่าพยายามจะลดให้ใช้พลาสติกน้อยลงเพื่อมันพิมพ์ไวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะสีขาวๆคือที่ฉีดพลาสติกให้มันเต็มนะเอาออกเดี๋ยวเอาออกประหยัดเวลาโดยการฉีดพลาสติกน้อยลงโอเคส่งไฟล์เข้าไปแล้วครับเดี๋ยวรอไปดูกันครับโอเคครับการแข่งขันเรือนะครับครั้งนี้เรือก็ถือว่าทำได้ดีนะครับโอ้วิ่งได้สวยพลาสติกฉีดได้คงที่ดีครับติดแต่ว่ามันช้าไปหน่อยหรือเปล่าเฮ้ยรอดอยู่โอเคมันบางเหลือเกินของไฟเนี้ยไม่แข็งตัวเลยใช่ไหมมันยังแบบย้อยๆใช่2232โอเคนะหยิบได้เลยเหรอถ้าเกิดเราปริ้นขายชาวบ้านหรือเราปริ้นไว้ใช้งานอะไรแล้วก็คงไม่หยิบเลยแต่ว่านี้เราหยิบได้เลยเราไม่ได้ปริ้นขายวู้เพอร์เฟกที่สุดตั้งแต่พิมพ์มาแล้วเนี่ย
โอเคนะผ่านเนาะผ่านเลยนี้ผ่านเลยโอเคคือเมื่อกี้ไปเซตติ้งใหม่มาแล้วนะครับพร้อมซิ่งปรับอะไรได้บ้างครับเมื่อกี้โอ้โหปรับเยอะเลยว่ะเอาหลักๆนะผมให้มันพิมพ์ไวขึ้นในหลายๆจังหวะเป้าหมายคือ17โอเคเดี๋ยวไปดูกันอะไรวะเนี่ยมันออกแล้วเนี่ยมันตันแล้วเนี่ยเขาติดตันเหรอใช่หัวหน้าตันแล้วเฟลเรือเฟลที่เลเยอร์นี้เราก็จะมาดูกันว่าไอ้ตรงตั้งแต่ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วตรงนี้ผมมีการพิมพ์ที่ไวเยอะมากถ้างั้นเดี๋ยวเราจะลดสปีดหน่อยเพราะมันเร็วไปละจังหวะนี้มาแล้วโอ้ my god โอ้เรือกระโดดเดี๋ยวไปต่อลำต่อไปครับผมหลุดผมไม่รู้แล้วว่าผมก็เซ็ตมั่วไปเรื่อยนะหลังคามาแล้วครับหลังคามาแล้วกลัวตันตรงป่องควันวนท่อย้วยเชียวย้วยเลยโอ้โหเร็วขึ้น16 นาที 13 วินะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมปรับสปีดไปเป็นแบบบ้าคลั่งเอาให้มันรู้กันไปเลยนะครับเรียบร้อยไม่ง่ายว่ะแต่ยังไงก็แล้วแต่นะผมจะซิ่งต่อครับทุกคนไวกว่า15 นาที4 นาที 51 วินะครับผ่านมาอาทิตย์นึงแล้วครับผมก็ยังทำไม่ได้ครับความรู้ผมยังไม่ถึงเพราะฉะนั้นน่ะผมก็เลยจะมาปิดคลิปด้วยไฮสกอร์ใหม่ที่ทำมาเมื่อ1 อาทิตย์ที่ผ่านมาไปนั่งจูนนั่งปรับมาหลายวันหลายวันประมาณเรือประมาณ15 ลำมั้งเนี่ยเรือเต็มโต๊ะไปหมดแต่ก่อนผมก็ไม่เข้าใจหรอกนะไอ้เบนชี่สปีดโบ๊ทเรสเนี่ยแต่พอมาได้แข่งเองก็เข้าใจเลยเพราะว่าทุกๆครั้งที่เราพิมพ์เรืออันนึงมามันสวยละแต่เราอยากให้มันเร็วขึ้นอีกเราก็ต้องนั่งหาว่าเซตติ้งไหนวะที่เราสามารถแบบไม่จำเป็นต้องมีก็ได้แล้วค่อยๆเอาออกเราจึงเห็นมอไซค์ของเด็กแว้นน่ะแม่งไม่เหลืออะไรเลยเว้ยเหลือแต่แบบโครงกับเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเปรียบเปรยว่าการแข่งเบนชี่ก็แบบนั้นเหมือนกันอันไหนที่ไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาออกเราก็จะเร่งให้มันไวขึ้นกระจกมองหลังเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นสำหรับการเดินทางไปข้างหน้าอาจจะไม่จำเป็น อันนี้ก็คือเป็นอารมณ์เหมือนแบบเด็กแว้นที่ดีก็ประมาณนั้นไม่กี่นาทีต่อไปนี้นะครับทุกคนจะได้เห็นไฮสกอร์อันล่าสุดของผมว่ามันเร็วแค่ไหนแต่สปอยเลยไม่เร็วกว่า10 นาทีแน่นอน ยังไปไม่ถึงเริ่มเลเยอร์ที่1ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่เป็นไรไปต่อฮะคือเหมือนชิ้นส่วนน็อตมันจะดมๆลุดๆใช่คือพิมพ์อยู่นี่มันอาจจะหัวมันอาจจะหลุดออกไปได้โอ้จริงพัดลมมาแล้วครับพัดลมมาแล้วครับพัดลมมาไวขึ้นครับโอ้โหนี่ผมรีบมากฮะ
เรือเป็นรูเลยครับรีบเกินฮะเนี่ยมันไวเกินท็อปฟิลมันไวเกินโอ้ไม่สวยชัวร์โอ้ยเละแน่เลยว่ะ11 นาทีแล้วตอนนี้กำลังเริ่มขึ้นหลังคาแล้วครับบิดสวยบิดสวยไม่หล่นแน่อย่างงี้ไปรอดโอ้โหเละมากข้างบนโอ้ไม่ไหวโอ้โห12 นาที 45 วิใช่ครับ New High Score สุดท้ายตอนนี้ผมทำได้อยู่ที่ 12 นาที 45 วิก็แนะนำเลยใครที่พิมพ์3มิติอยู่แล้วแบบคุณอาจจะเบื่อนะที่มันช้าเนี่ยก็แนะนำให้ลองพิมพ์ Speed Boat Benchy ดูว่าคุณจะไปสุดกับมันได้แค่ไหนถึงแม้ผมจะพิมพ์เรือภายใต้10 นาทีไม่ได้อะแต่ว่าผมได้รับอะไรหลายอย่างมากเลยจากการฝึกแข่งเรือครั้งนี้นะครับเพราะว่าการที่เราพยายามจูนให้มันพิมพ์เร็วได้อะพอผมลองเอาไปจูนเครื่องที่มันช้าให้มันเร็วขึ้นนิดนึงโดยที่คุณภาพเท่าเดิมเนี่ยผมกับมีความรู้ที่สามารถทำได้แล้วโดยที่เอาความรู้มาจากแชร์แลนด์เนี้ยไม่ว่าผลจะออกมายังไงอ่ะได้ความรู้มากขึ้นในการพิมพ์3มิติแน่นอนเก่งขึ้นแน่นอนโอเคข้างล่างผมยังพัฒนาได้อีกมันไม่ค่อยติดกันข้างล่างโชว์กล้องนี่ข้างล่างมีปัญหาอยู่แล้วก็ข้างบนสุดก็ยังมีปัญหาอยู่เดี๋ยวอันนี้ถือว่ามองเป็นเรือนะแน่นอนนะดูออกเป็นเบนชี่แน่นอนอุ้ยเอาขาครึ่งเอาไม่เป็นไรมันไม่ได้ขาดบนเครื่องพิมพ์ก็โอเค